ราะเหตุผลเหล่านี้ครับชีวิตของท่านจึงมีความหมายผมจะมีคำถามหนึงให้คุณผู้ฟังครับเคยสงสัยไหมครับทำไมบางสถานการณ์หรือบางประสบการณ์ในชีวิตเราถึงจำมันได้แม่นเหลือเกินหรือทุกๆครั้งที่เรานึกถึงเราจะรู้สึกว่าประสบการณ์นี้มันโดดเด่นกว่าประสบการณ์อื่นๆคุณผู้ฟังเคยสงสัยเรื่องนี้ไหมครับทุกท่านเชื่อไหมครับว่าท่านสามารถทำให้สุขภาพดีไปจนถึงระดับจิตวิญญาณได้เพียงแค่ทำให้สมองและลำไส้เชื่อมต่อกันทุกท่านเคยได้ยินเรื่องราวของ gut feeling ไหมครับที่เป็นสัญชาตญาณที่มันมาจากในท้องของเราซึ่งจากการศึกษาวิจัยค้นพบแล้วว่าลำไส้เป็นสมองที่สองของมนุษย์หรือ gut brain axis ครับทั้งสารแห่งความสุขอย่างเซโรโทนินก็ถูกผลิตในลำไส้ถึง 95% และสารอย่างโดพามีนก็ยังถูกผลิตในลำไส้อีก 50% หากท่านดูแลสมองและลำไส้เป็นอย่างดีร่างกายจะตอบแทนท่านด้วย gut feeling ที่เที่ยงตรงและทุกท่านลองคิดดูสิครับหากท่านดูแลสุขภาพลำไส้ดีชีวิตจะดีขนาดไหนหากสมองที่2หรือ gut brain axis ของท่านได้รับการดูแลจิตวิญญาณของท่านก็จะดีตามไปด้วย Amio Manifest อาหารเสริมบำรุงสมองและลำไส้ด้วยสูตรของ Spiritual Science หรือวิทยาศาสตร์แห่งจิตวิญญาณที่จะทำให้ลำไส้คลื่นสมองและจิตวิญญาณของท่านรวมเป็นหนึ่งเดียวกันทุกท่านสามารถดูรายละเอียดที่ description ได้ครับหรือ line at amyours.bkk และผมจะมีเกมเล็กๆน้อยๆมาให้เล่นกันครับคุณผู้ฟังสามารถเล่นได้ในขณะที่นั่งอยู่เลยผมขออนุญาตให้คุณผู้ฟังนึกถึงเหตุการณ์ที่สำคัญในชีวิตจะได้หรือไม่ครับขอบคุณมากครับเราจะมาเริ่มกันแบบนี้นะครับยิ่งคุณผู้ฟังหลับตาคุณผู้ฟังจะเห็นภาพนั้นชัดขึ้นอีกขอให้ทุกท่านนึกถึงเหตุการณ์ที่สำคัญหรือประทับใจในช่วงเวลาเหล่านี้ของชีวิตอย่างแรกครับผมขอให้คุณผู้ฟังนึกถึงช่วงวัยเด็กและช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่ท่านประทับใจมากเลยในวัยนั้นเหตุการณ์นั้นคืออะไรครับจะเป็นเหตุการณ์ที่ประทับใจหรือเป็นเหตุการณ์ที่จดจำฝังลึกก็ได้ครับอะไรก็ได้นี่คือเหตุการณ์ที่1นะครับมาที่เหตุการณ์ที่2ผมขออนุญาตให้คุณผู้ฟังครับนึกถึงช่วงเวลาที่มันสำคัญในวัยเรียนมันเป็นช่วงเวลาที่ท่านจดจำได้แม่นมากเลยว่านี่คือเหตุการณ์ในวัยเรียนที่ท่านรู้สึกว่ามันโดดเด่นเหนือกว่าสถานการณ์อื่นๆเหตุการณ์นั้นคืออะไรครับและทีนี้ครับสำหรับคุณผู้ฟังที่ข้ามวัยเด็กวัยเรียนมาสู่ช่วงวัยทำงานแล้วหรือบางท่านก็อาจจะเริ่มเข้าสู่วัยกลางคนผมขอให้คุณผู้ฟังครับนึกถึงช่วงเวลาที่สำคัญในวัยทำงานไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ประทับใจหรือเป็นช่วงเวลาที่รู้สึกกับมันมากที่สุดจะสุขหรือจะทุกข์ก็ได้ครับหลับตาแล้วนึกได้เลยครับแต่ผมก็จะนึกด้วยเอาล่ะครับผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังพอจะนึกออกในแต่ละช่วงเวลาของชีวิตทีนี้ผมจะทายเล่นๆนะครับผมเชื่อว่าเหตุการณ์สำคัญทั้งหมดที่คุณผู้ฟังนึกไปก่อนหน้าจะมีอยู่4อย่างมีแค่4อย่างมันจะมีอย่างใดอย่างหนึ่งที่ไปเชื่อมโยงกับเหตุการณ์สำคัญที่อยู่ดีๆท่านก็นึกออกมาอย่างที่1 elevation ความรู้สึกพิเศษหรือสภาวะอารมณ์ที่มันถูกยกระดับมากกว่าปกติหรือตกต่ำมากกว่าปกติพูดได้ง่ายๆก็คือในสถานการณ์ที่คุณผู้ฟังนึกไปก่อนหน้านี้มันอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ท่านรู้สึกบางอย่างมากกว่าปกติอาจจะสุขมากประทับใจมากหรืออาจจะทุกข์มากก็ได้หรือถ้าไม่ใช่องค์ประกอบตัวที่2คือ insight เหตุการณ์สำคัญที่คุณผู้ฟังนึกไปก่อนหน้าอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ท่านได้รู้ถึงสัจธรรมปรัชญาหรือความจริงบางอย่างในการมีชีวิตอันนี้คือองค์ประกอบที่2หรือสมมุติถ้ายังไม่ใช่องค์ประกอบตัวที่3
pride ช่วงเวลาที่คุณผู้ฟังจดจำประทับใจหรือคิดถึงมันมากที่สุดมันเป็นช่วงเวลาที่ท่านรู้สึกว่าตัวเองมีความสามารถแล้วรู้สึกภาคภูมิใจในเหตุการณ์นั้นอาจจะเป็นช่วงเวลาเรียนจบได้เลื่อนขั้นบรรลุ OKR หรือเป้าหมายที่องค์กรได้ตั้งเอาไว้หรือได้รับคำชมจากคนสำคัญมีเหตุการณ์เหล่านั้นอยู่ในสิ่งที่ท่านได้นึกไปก่อนหน้าบ้างหรือเปล่าครับหรือถ้าทั้ง3ตัวยังไม่ใช่อีกองค์ประกอบตัวที่4 connection เหตุการณ์สำคัญที่คุณผู้ฟังจดจำและรู้สึกประทับใจอาจเป็นช่วงเวลาที่ท่านได้สานสัมพันธ์กับใครบางคนอย่างลุ่มลึกหรือได้เชื่อมโยงความรู้สึกกับใครบางคนอย่างลึกซึ้งหรือหลายๆคนก็ได้นะครับถูกต้องหรือไม่ครับว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่คุณผู้ฟังนึกถึงในช่วงวัยเด็กวัยเรียนวัยทำงานหรือบางท่านอาจจะนึกถึงช่วงเวลาวัยผู้ใหญ่เต็มที่แล้วมันจะมี4องค์ประกอบนี้รวมอยู่ท่านจึงจดจำมันนี่คือเรื่องราวจากหนังสือ The Power of Moment ครับเป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่น่าประทับใจอย่างยิ่งคุณผู้ฟังครับท่านเลือกได้ท่านอยากให้ช่วงเวลาชีวิตของท่านมีแต่ช่วงเวลาที่น่าประทับใจนึกถึงทีไรก็รู้สึกว่าได้ดื่มด่ำกับช่วงเวลานั้นท่านอยากได้สิ่งเหล่านั้นไหมครับและหนังสือเล่มนี้คัมภีร์เล่มนี้จะทำให้คุณผู้ฟังเป็นคนที่สามารถสร้างช่วงเวลาที่ประทับใจนอกจากจะสร้างให้ตัวท่านเองแล้วท่านจะยังสร้างให้ตัวผู้อื่นได้ด้วยผมจะพาคุณผู้ฟังมาไขความจริงถึง4องค์ประกอบที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ครับทั้ง4องค์ประกอบนี้ครับเป็นองค์ประกอบสำคัญที่จะทำให้เราจดจำเหตุการณ์นั้นๆยกตัวอย่างเช่นสมมุติคุณผู้ฟังเจอเหตุการณ์หนึ่งแล้วเหตุการณ์นั้นครับมีทั้ง4องค์ประกอบเลยคุณผู้ฟังรู้สึกมีความสุขมากรู้สึกได้รู้ความจริงบางอย่างอาจจะเป็นข้อมูลบางอย่างที่ไม่เคยรู้มาก่อนและรู้สึกตื่นเต้นกับความรู้นี้บวกกับช่วงเวลานั้นครับคุณผู้ฟังรู้สึกว่าตัวเองมีความสามารถทำอะไรบางอย่างที่มันท้าทายศักยภาพของตัวเองแล้วทำมันสำเร็จกับองค์ประกอบที่4แล้วช่วงเวลานั้นครับมีคนสำคัญอยู่กับท่านด้วยท่านรู้สึกว่าท่านกำลังทำอะไรบางอย่างร่วมกับใครบางคนหากเหตุการณ์นั้นครับมี4องค์ประกอบนี้เกือบ100%มันจะกลายเป็นเหตุการณ์ที่ท่านจะจดจำไปทั้งชีวิตครับมหัศจรรย์ไหมครับผมจะยกตัวอย่างเหตุการณ์ที่สำคัญที่มักจะเกิดขึ้นในช่วงชีวิตของเรานะครับคุณผู้ฟังยังจำช่วงเวลาที่เราเรียนจบได้ไหมครับจบมัธยมหรือจบมหาลัยทำไมเรามักจะจดจำช่วงเวลานั้นเพราะมันมี4องค์ประกอบนี้ทั้งหมดเลยครับอย่างแรกมันเป็นช่วงเวลาที่เรามักจะมีความสุขตื้นตันใจรู้สึกพิเศษอย่างที่2เราได้รู้ความจริงบางอย่างว่าเราเรียนจบแล้วเราได้รู้วิชาและก็ประสบความสำเร็จในการศึกษานี้แล้วและแน่นอนการรู้ในสิ่งนั้นก็นำมาซึ่งความภาคภูมิใจในตัวเองเราเรียนจบแล้วดีใจจังเลยเรามีความสามารถเราภูมิใจในตัวเองและแน่นอนครับในวันที่เราเรียนจบใครจะมาแสดงความยินดีกับเราครับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองหรือเพื่อนที่เราสนิทเหตุการณ์เหล่านั้นมี4องค์ประกอบครบเลยและมันก็เป็นเหตุผลครับทำไมช่วงเวลาที่เราเรียนจบมหาวิทยาลัยได้รับเกียรติบัตรคุณพ่อคุณแม่มาถ่ายรูปเพื่อนๆมาถ่ายรูปมันมักจะเป็นช่วงเวลาที่ประทับใจพอพูดไปพูดมามันเหมือนเป็นสัจธรรมบางอย่างในการใช้ชีวิตนะครับแล้วคุณผู้ฟังเชื่อไหมครับเราสามารถสร้าง4สิ่งเหล่านี้หรือ4องค์ประกอบเหล่านี้ในแต่ละสถานการณ์ได้ผมมักจะเอา4องค์ประกอบนี้แหละครับไปใช้ในการสร้างช่วงเวลาเขาเรียกว่า special moment ขอใช้คำนี้แล้วกันนะครับในการบรรยายในการเวิร์กช็อปในการทำให้คนมาเทรนนิ่งกันสัมมนานั่นเอง4องค์ประกอบนี้เพียงพอเลยครับที่จะทำให้พวกเขาจดจำและประทับใจคำถามที่สำคัญครับคุณไลออนถ้าเรารู้สิ่งเหล่านี้แล้วเราจะเอาไปสร้างความประทับใจในช่วงเวลาชีวิตประจำวันได้หรือไม่ได้ครับคุณผู้ฟังอยากจะพาครอบครัวของตัวเองไปเที่ยวแล้วอยากให้การไปเที่ยวนั้นเป็นสิ่งที่พวกเขาประทับใจไปทั้งชีวิตไหมครับหรือคุณผู้ฟังอยากจะไปออกเดทกับใครสักคนและอยากให้เขาจดจำท่านอยากได้สิ่งนั้นไหมครับหรือถ้าคุณผู้ฟังเป็นอาจารย์ที่สอนส่งต่อความรู้ให้กับลูกศิษย์ท่านอยากให้ลูกศิษย์
จดจำสิ่งที่ท่านสอนไปทั้งชีวิตไหมครับแน่นอนครับเราทุกคนอยากและ4องค์ประกอบนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังมาเรียนรู้จริงๆกันไม่ใช่ว่าทุกช่วงเวลาในชีวิตมีความหมายเท่ากันแต่จะมีบางช่วงเวลาที่ทรงพลังอย่างยิ่งผู้เขียนทั้งสองท่านนี้ครับคุณชิปฮีธและแดนฮีธได้เขียนเอาไว้แบบนี้ผมจะมาขยายความ4องค์ประกอบนี้นะครับเพราะมันคือส่วนที่สำคัญมากอย่างแรก elevation ช่วงเวลาสูงสุดช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คนมีความสุขหรือตื่นเต้นมากกว่า normal state หรือสภาวะปกติของตัวเองช่วงเวลาเหล่านี้มักเกิดจากการทำสิ่งที่พวกเขาไม่คุ้นเคย break the script นั่นเองยกตัวอย่างเช่นเวลาเราเริ่มต้นทำงานวันแรกเราจะรู้สึกว่าโอ้โหทำไมทุกอย่างมันดูตื่นตาตื่นใจไปหมดเลยผู้ร่วมงานคนนั้นผู้ร่วมงานคนนี้หัวหน้าคนนั้นคนนี้เราจะสังเกตไปหมดเลยช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาที่คนเปราะบางที่สุดครับเพราะเขากำลังอยู่ในช่วง transition หรือช่วงเปลี่ยนผ่านหากเราโปรแกรมอะไรก็ตามเขาจะจำได้แม่นมากคุณผู้ฟังครับสมมติว่าท่านมีลูกวันแรกที่ลูกของท่านเข้าเรียนโรงเรียนหรือเข้าเรียนมหาวิทยาลัยนั่นคือช่วงเวลาที่ดีอย่างยิ่งที่ท่านจะทำให้พวกเขารู้ว่าท่านรักเขามากแค่ไหนเพราะนั่นคือช่วงที่เขาจะซึมซับทุกประสบการณ์ที่เกิดขึ้นครับ elevation และเขายังได้บอกอีกครับการผจญภัยหรือความสำเร็จบางอย่างที่มันอยู่เหนือความคาดหมายหรืออยู่เหนือช่วงเวลาปกตินี่ก็จะเป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งที่เราอาจจะจดจำมันจะมีอยู่กฎหนึ่งครับซึ่งเป็นกฎจิตวิทยามนุษย์คือ peak end rules เราจะจดจำช่วงเวลาพีคที่สุดในเหตุการณ์นั้นและจดจำช่วงเวลาสุดท้ายของเหตุการณ์นั้นพูดได้ง่ายๆนะครับสมมุติว่าคุณผู้ฟังไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์ท่านใช้เวลาที่นั่นทั้งวันเลยแต่มันจะมีอยู่เครื่องเล่นหนึ่งสมมุติว่าเป็นรถไฟเหาะแล้วคุณผู้ฟังรู้สึกว่ารถไฟเหาะนี้มันทำให้ท่านหวาดกลัวมันทำให้ท่านตื่นเต้นมากที่สุดเลยหากเทียบกับเครื่องเล่นเครื่องอื่นๆจนกระทั่งสิ้นสุดวันครับท่านก็ซื้ออาหารมากินซื้อขนมมากินกับเพื่อนๆในดิสนีย์แลนด์นั้นจนกระทั่งท่านกลับบ้านสิ่งที่ผมพอจะเดิมพันได้ครับเหตุการณ์ที่ท่านจะจดจำมากที่สุดคือเครื่องเล่นรถไฟเหาะกับช่วงเวลาที่เรากินขนมก่อนจะกลับส่วนช่วงเวลาที่เหลือเราจะจำได้ลางๆครับนี่คือจิตวิทยามนุษย์ครับ peak end rules เราจะจดจำช่วงเวลาที่พีคที่สุดของเหตุการณ์นั้นแล้วเราก็จะจดจำช่วงเวลาจบของเหตุการณ์นั้นการรู้สิ่งนี้สำคัญอย่างไรสมมติคุณผู้ฟังไปเดทกับใครสักคนหากท่านมีช่วงเวลาหนึ่งที่สามารถเซอร์ไพรส์เขาได้ระหว่างเหตุการณ์นั้นเขาจะจดจำเหตุการณ์เซอร์ไพรส์นั้นได้แม่นมากกว่าเหตุการณ์อื่นๆเลยครับเขาจะไม่จดจำเหตุการณ์ทั้งหมดแต่เขาจะจดจำเหตุการณ์นั้นเหตุการณ์เดียวได้แม่นที่สุดและเขาก็จะจดจำช่วงสุดท้ายดังนั้นสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญสมมติคุณผู้ฟังจะไปเดทมีช่วงพีคในเหตุการณ์นั้นและก็พยายามปิดจบการเดทให้ดีที่สุดเพราะมันคือช่วงเวลาที่เขาจะจดจำมากที่สุดหรือการพาครอบครัวไปเที่ยวก็เช่นกันครับเขาก็จะจดจำช่วงเวลาที่พีคที่สุดอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ได้ดื่มด่ำได้เปิดใจพูดคุยรับฟังกันจริงๆและเขาก็จะจดจำช่วงเวลาที่กำลังแยกย้ายกันกลับ peak end rules ครับทีนี้คำว่า break the script ครับคือการเซอร์ไพรส์นั่นเองการเซอร์ไพรส์จะเป็นอีกหนึ่งการทำลายกำแพงมนุษย์การเซอร์ไพรส์หรือการ break the script คือช่วงเวลาที่จะทำให้คนเกิด peak emotion ผมมีเรื่องราวหนึ่งครับซึ่งเป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจมากมีครอบครัวหนึ่งครับเป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกชายหนึ่งคนไปโรงแรมแห่งหนึ่งลูกชายคนนี้ครับเป็นคนที่รักตุ๊กตายีราฟมากแต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นในวันนั้นก็คือคุณพ่อคุณแม่ลืมหยิบตุ๊กตายีราฟมาให้ลูกแล้วลูกรู้สึกผูกพันกับตุ๊กตาตัวนั้นมากจะต้องอยู่โรงแรม3 วันโดยที่ไม่มีตุ๊กตาตัวนั้นสำหรับเด็กมันเป็นอะไรที่อึดอัดครับเด็กเขาจะไม่ชอบอะไรแบบนี้เขาจะคิดถึงตุ๊กตาของพวกเขาทีนี้คุณพ่อคุณแม่ครับก็เลยไม่รู้จะทำอย่างไร
จนกระทั่งมีเจ้าหน้าที่โรงแรมมาเห็นแล้วก็ถามว่าลูกชายของคุณเป็นอะไรเหรอครับคุณแม่ก็ตอบตรงๆครับอ๋อพอดีพวกเราลืมเอาตุ๊กตายีราฟมาลูกชายก็เลยเสียใจสมมุติถ้าคุณผู้ฟังเป็นพนักงานโรงแรมคนนั้นชั้นมืออาชีพท่านจะทำอย่างไรครับและนี่คือสิ่งที่โรงแรมแห่งนี้ทำครับเจ้าหน้าที่พนักงานโรงแรมคนนี้ครับก็เลยคุยกับพ่อแม่ว่าลองบอกลูกของเขาหน่อยว่าตุ๊กตายีราฟของเขาไม่ได้ไปไหนเลยเขาก็แค่ไปเที่ยวไปพักร้อนบ้างพอดีเจ้าตุ๊กตาของเขาอยากจะมีช่วงเวลาเป็นของตัวเองแต่เดี๋ยวก็ได้กลับมาเจอกันและหลังจากนั้นครับทางผู้จัดการโรงแรมเตรียมรูปภาพรูปหนึ่งซึ่งเป็นรูปตุ๊กตายีราฟใส่แว่นกำลังนอนอาบแดดอยู่ครับใส่กรอบรูปไว้แล้วก็เอาไปให้คุณพ่อคุณแม่และก็ยังมีอีกรูปหนึ่งเป็นรูปตุ๊กตายีราฟเหมือนเดิมเลยครับใส่แว่นสีดำกำลังขับรถฟอร์มูล่าวันประมาณว่าไปเที่ยวไปพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็เอารูปที่สองนี้ไปให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็บอกคุณพ่อคุณแม่ว่าเอารูปนี้ให้ลูกชายของคุณดูได้เลยครับแล้วก็บอกว่าตุ๊กตายีราฟของพวกเขาก็แค่ไปพักร้อนเท่านั้นเองและที่พีคคืออะไรรู้ไหมครับลูกชายคนนั้นหายเครียดเลยครับและสิ่งที่พีคยิ่งกว่านั้นอีกสมมติคุณผู้ฟังเป็นคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวนี้ท่านจะรู้สึกอย่างไรกับการบริการของผู้ร่วมงานในโรงแรมนี้ครับประทับใจใช่ไหมครับเพราะเราคงไม่มีทางคาดหวังแน่ๆว่าถ้าลูกเราลืมเอาตุ๊กตามาเจ้าหน้าที่โรงแรมจะเอารูปใส่กรอบเป็นตุ๊กตาตัวนั้นมาให้แน่นอนว่าไม่มีใครคาดคิดนี่แหละครับคือการ break the script และแน่นอนว่าคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวนี้จะจดจำโรงแรมและโมเมนต์นี้ไปอีกนานเท่านานโรงแรมได้ซื้อใจลูกค้ากลุ่มนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเซอร์ไพรส์ไหมครับนี่แหละครับคือช่วงเวลา elevation โดยการใช้ break the script กับอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือช่วงเวลาวัยเด็กและวัยรุ่นของมนุษย์คือช่วงเวลาที่เรารู้สึกเต็มที่กับชีวิตมากที่สุดเพราะมันมีหลายเหตุการณ์ที่เป็นครั้งแรกของพวกเราคุณผู้ฟังลองนึกดูดีๆครับหากผมให้ทุกท่านนึกถึงช่วงเวลาที่ประทับใจตื่นเต้นมันมักไม่เป็นวัยเด็กก็เป็นวัยรุ่นหรือช่วง first jobber เพราะนั้นเป็นช่วงที่เราได้ค้นพบสิ่งใหม่ๆในชีวิตมันคือช่วงเปลี่ยนผ่านนั่นเองนี่คือความจริงของชีวิตครับและมันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือคนที่อยู่ในวัยกลางคนก็จะเริ่มเครียดจะเริ่มเบื่อจนกลายเป็นวิกฤตวัยกลางคนเพราะเขาไม่ค่อยได้มีโอกาสเจอโมเมนต์ที่ทำให้เขาเจอ elevation moment หรือช่วงเวลาที่อารมณ์ของพวกเขายกระดับนี่คือหนึ่งในวิกฤตวัยกลางคนนะครับเพราะเขาเจออะไรซ้ำซากจำเจบ่อยๆวิธีแก้ก็คือเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆให้มากขึ้นครับนี่คือการขยายความองค์ประกอบตัวแรกครับ elevation ช่วงเวลาสูงสุดองค์ประกอบตัวที่2ช่วงเวลาที่ได้รับหรือได้ให้ความเข้าใจ insight ครับผมชอบข้อนี้มากและอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมสำหรับคุณผู้ฟังที่กำลังกินข้าวอยู่นะครับช่วงเวลา insight คือช่วงเวลาที่เราได้เข้าใจบางอย่างอย่างลึกซึ้งจนทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในวิธีการมองโลกหรือการใช้ชีวิตนี่จะเป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งที่เราจดจำครับหนึ่งในการที่จะทำให้คนจดจำช่วงชีวิตหรือเหตุการณ์บางอย่างที่คุณผู้ฟังมีแนวโน้มว่าจะจดจำมันมากที่สุดมันอาจจะเป็นโมเมนต์ที่เราได้ตระหนักว่าเรายังไม่สมบูรณ์แบบและเรายังต้องได้รับการแก้ไขหรือพัฒนามันอาจจะเป็นโมเมนต์ที่คุณผู้ฟังนอนป่วยติดเตียงแล้วเห็นคุณค่าว่าการมีสุขภาพดีมันมีคุณค่าขนาดไหนยังจำโมเมนต์ที่เราต้องนอนติดเตียงได้ไหมครับหรือโมเมนต์ที่เราไม่สามารถออกไปไหนมาไหนได้และอยู่ดีๆเราก็มาเห็นคุณค่าของการมีสุขภาพดีแล้วหลังจากนั้นเราก็เปลี่ยนวิถีชีวิตไปเลยเพราะอะไรครับเพราะเราได้อินไซต์นั่นเองหรือมันอาจจะเป็นโมเมนต์ที่เราได้รับความรู้บางอย่างและรู้สึกว่าจะต้องเอาความรู้นั้นมาปรับใช้กับตัวเองยกตัวอย่างเช่นมีคุณผู้ฟังหลายท่านที่ฟัง The Library นะครับซึ่งเป็นเกียรติมากขอบคุณอย่างยิ่งครับจนกระทั่งผมได้ข่าวว่า
มีคุณผู้ฟังหลายท่านเลยที่เพิ่งได้มาเข้าใจเรื่องของอภิจิตหรือจิตวิญญาณแล้วความรู้นี้เองมันทำให้เขาเปลี่ยนวิถีชีวิตเปลี่ยนการมองโลกเปลี่ยนกิจวัตรโดยไม่รู้ตัวเพราะอะไรครับเพราะเขาเจออินไซต์บางอย่างที่เขารู้สึกว่ามันสำคัญต่อชีวิตของพวกเขาเองและมันจะกลายเป็นช่วงเวลาที่เขาจะจดจำไปทั้งชีวิตครับช่วงเวลาทั้งหมดเหล่านี้จะทำให้เรารับรู้สัจธรรมบางอย่างคำถามคือสมมตินะครับหากเราอยากให้คนเกิดอินไซต์อยากให้คนตระหนักรู้ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งหรือเราอยากให้ตัวเองตระหนักรู้ด้วยมีองค์ประกอบอะไรบ้างพูดง่ายๆนะครับสมมติคุณผู้ฟังเป็นครูหรือเป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วอยากให้ลูกจดจำความรู้นี้อยากให้เข้าใจสัจธรรมนี้และเอาไปปรับใช้กับชีวิตมันจะมีอยู่3ประการครับประการที่1ข้อมูลนั้นต้องกระชับชัดเจนและเข้าใจง่ายประการที่2การให้อินไซต์นั้นหรือการได้รับรู้อินไซต์นั้นต้องถูกที่ถูกเวลายกตัวอย่างครับสมมติคุณผู้ฟังจะไปสอนความรู้บางอย่างให้กับคนที่กำลังโกรธอยู่เขาจะฟังไหมครับไม่ถูกต้องไหมครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามันเป็นความรู้ที่ขัดกับอีโก้ของเขาคำว่าถูกที่ถูกเวลาก็เท่านี้เลยครับประการที่3เขาจะต้องได้รับรู้อินไซต์นั้นด้วยตัวเองครับไม่ใช่การบีบบังคับข้อนี้อาจจะเป็นข้อที่ท้าทายที่สุดแต่ผมจะมีเรื่องราวหนึ่งมาเล่าให้ทุกท่านฟังย้ำอีกครั้งนะครับอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับท่านที่กำลังรับประทานอาหารอยู่ในปี 1999 ครับนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศบังกลาเทศคุณผู้ฟังลองคิดภาพบังกลาเทศในปีนั้นนะครับคนในบังกลาเทศเวลาเขาจะปลดทุกข์เขาจะไม่ใช้ส้วมครับเขาไม่มีส้วมด้วยซ้ำครับเขาจะปล่อยตรงไหนรู้ไหมครับใช้คำว่าปล่อยเรี่ยราดครับปล่อยตรงริมถนนบ้างปล่อยตรงป่าบ้างปล่อยหลังบ้านเพื่อนบ้านบ้างปล่อยไปทั่วเลยครับจนเขาพูดไว้แบบนี้เลยครับหากคุณผู้ฟังไปเดินเล่นในบังกลาเทศในปีนั้นทุกๆ2 นาทีท่านจะเดินเหยียบสิ่งปฏิกูลบางอย่างของคนแถวนั้นครับมันเป็นแบบนั้นจริงๆจนกระทั่งองค์การอนามัยโลกจะต้องมาจัดการเรื่องนี้และคนที่ได้รับหน้าที่นี้ก็คือดร.คาร์มาคาครับและเรามาดูกันว่าวิธีที่ดร.คาร์มาคาใช้เป็นอย่างไรในตอนนั้นครับดร.คาร์มาพยายามที่จะให้ประชาชนเห็นความสำคัญในการใช้ส้วมครับในการใช้ห้องน้ำแต่ทุกท่านครับประชาชนในบังกลาเทศไม่มีใครเข้าใจเลยครับเพราะมันเป็นอะไรที่ใหม่มากแล้วอยู่ดีๆเขาจะต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตจากการปล่อยเรี่ยราดไปปล่อยในห้องน้ำสำหรับการเปลี่ยนแปลงนี้มันไม่ง่ายเลยไม่ว่าดร.คาร์มาคาจะให้ความรู้จะสอนอย่างไรประชาชนก็มีแววว่าจะต่อต้านตลอดเลยครับจนกระทั่งวันหนึ่งดร.คาร์มาใช้กลยุทธ์นี้ในการสอนดร.คาร์มาคาครับมายืนบนเวทีแล้วก็ตะโกนบอกไประหว่างที่ประชาชนกำลังเดินไปเดินมาทุกท่านมองไปรอบๆนะครับทุกท่านเห็นก้อนจุดๆๆอยู่รอบๆตัวหรือไม่ครับและทุกท่านลองสังเกตสิครับทำไมก้อนจุดๆๆแต่ละก้อนบางอันมันสีเข้มบางอันมันสีอ่อนบางอันมันแข็งบางอันมันเหลวทุกท่านเคยสงสัยไหมครับว่ามันเป็นเพราะอะไรประชาชนก็เริ่มสงสัยมันเป็นเพราะอะไรเริ่มดึง engage ได้แล้วครับเริ่มทำการตลาดได้แล้วประชาชนก็เริ่มเดินมาฟังด็อกเตอร์คนนี้จะพูดอะไรกันด็อกเตอร์คาร์มาคาก็พูดต่อเลยครับทุกท่านลองสังเกตดูสิครับแต่ละก้อนจุดๆมันอาจจะมีความหมายถึงคนคนนั้นมีสุขภาพดีกับอีกประเภทหนึ่งอาจจะมีความหมายว่าคนคนนั้นสุขภาพหรือระบบขับถ่ายแย่ทุกท่านคิดว่าสาเหตุมันเป็นเพราะอะไรกันชาวบ้านก็เริ่มมองหน้ากันมันเป็นเพราะอะไรกันดร.คาร์มาก็ไม่รอช้าครับได้เวลาแล้วแล้วทีนี้ทุกท่านลองดูดีๆสิครับบางก้อนเป็นของคนหนึ่งบางก้อนก็เป็นอีกของคนหนึ่งแต่ทุกท่านรู้บ้างหรือเปล่าครับว่าก้อนไหนเป็นของใครรู้กันบ้างไหมครับชาวบ้านก็บอก
ไม่รู้แล้วด็อกเตอร์ครับก็บอกเลยว่าแล้วทีนี้ลองมองดูรอบๆบ้านของท่านสิครับมีใครก็ไม่รู้มาปล่อยเลี่ยราดรอบๆบ้านของท่านและแต่ละก้อนก็เหมือนว่ามันจะทำให้บ้านของท่านมีกลิ่นเน่าเหม็นด้วยดรคาร์มาก็ยิงคำถามไปเลยครับทุกท่านไม่คิดว่ามันผิดปกติบ้างหรือครับชาวบ้านเริ่มรู้สึกแล้วครับทีนี้ถึงจุดที่ดรคาร์มาจะพยายามให้ชาวบ้านเห็นความสำคัญของห้องน้ำตรงนี้พีคมากครับดรคาร์มาครับหยิบแก้วน้ำแล้วก็ใส่น้ำสะอาดใบหนึ่งแล้วก็ยื่นให้กับชาวบ้านคนหนึ่งแล้วก็ถามว่าหากผมให้คุณดื่มน้ำแก้วนี้คุณจะดื่มหรือไม่ชาวบ้านก็บอกดื่มได้แต่ทีนี้ครับดรคาร์มาทำแบบนี้ต่อแล้วถ้าสมมุติผมทำแบบนี้ล่ะเขาเด็ดผมออกมาเอาผมออกมาเส้นหนึ่งแล้วก็เอาไปจุ่มไอ้ก้อนจุดๆที่มันอยู่แถวๆนั้นแหละครับแล้วก็เอามาคนใส่แก้วแล้วก็ยื่นให้ชาวบ้านอีกรอบหนึ่งแล้วก็บอกชาวบ้านว่าทีนี้คุณจะดื่มน้ำจากแก้วนี้หรือไม่ครับแน่นอนครับชาวบ้านก็ไม่ดื่มบอกโอ้ผมไม่ดื่มหรอกครับมันไม่สะอาดแล้วทีนี้ดรคาร์มาใช้การอุปมาอุปไมยครับถูกต้องครับไม่มีใครจะดื่มน้ำจากแก้วใบนี้แน่นอนเพราะมันไปจุ่มกับสิ่งปฏิกูลมาแต่ทุกท่านลองมองไปรอบๆสิครับทุกท่านเห็นแมลงวันไหมครับแมลงวันมันบินไปเกาะไอ้ก้อนเหล่านั้นแมลงวันมี6 ขาแล้วเมื่อมันไปเกาะเสร็จมันก็ไปบินวนรอบอาหารของท่านมันไปบินวนแก้วน้ำบนแหล่งน้ำของท่านแล้วท่านก็ดื่มกินอยู่อย่างนั้นอยู่อย่างนั้นคำถามคือท่านไม่คิดว่าตัวเองกำลังไปกินอะไรที่มันสกปรกอยู่บ้างหรอครับชาวบ้านเกิดการ enlighten เลยครับโอ้โหนี่พวกเรากินอะไรแบบนี้มาตั้งนานแล้วเหรอเนี่ยเมื่อถึงจุดนี้แหละครับชาวบ้านเริ่มเห็นแล้วว่าเริ่มเจ็บปวดเริ่มรู้สึกว่าโอ้โหนี่เราทนอยู่สภาพแบบนี้มาตั้งนานได้อย่างไรจนสุดท้ายครับชาวบ้านในบังกลาเทศก็เริ่มหันมาใช้ส้วมหลังจากนั้นทันทีครับคุณผู้ฟังครับนี่มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากนะครับเพราะวิธีการสอนของเขาขึ้นตรงอยู่กับ3ประการที่เราพูดไปก่อนหน้านี้ในการทำให้คนเจออินไซต์ประการแรกข้อมูลนั้นต้องกระชับชัดเจนเข้าใจง่ายต้องใช้ภาษาที่เด็กอนุบาลฟังและเข้าใจนั่นเองประการที่2ถูกที่ถูกเวลาชาวบ้านกำลังเดินไปเดินมาอยู่พอดีแล้วอยู่ดีๆมีใครก็ไม่รู้มาเปิดประเด็นนี้ก็เลยฟังสักหน่อยและประเด็นที่3ดรคามาคาทำให้ชาวบ้านได้เกิดการตระหนักรู้ด้วยตัวเองเขาไม่ได้บังคับและ3ประการนี้ก็ทำให้ผู้คนครับเกิดอินไซต์ทันทีลองเอาไปใช้ดูนะครับสมมติคุณผู้ฟังจะส่งต่อความรู้ให้ใครอยากจะให้คนคนนี้ทำอย่างนั้นอย่างนี้3อย่างนี้พอแล้วครับข้อมูลชัดถูกที่ถูกเวลาและพยายามทำให้เขารู้ได้ด้วยตัวเองอย่าไปบังคับอย่าไปแสดงความโกรธใส่เขาผมว่าข้อที่3ท้าทายสุดแต่วิธีการใช้ซึ่งผมจะแนะนำคร่าวๆนะครับพยายามยิงคำถามให้เขาได้คิดครับเราอย่าไปแนะนำด้วยประโยคคำตอบให้ชี้นำด้วยประโยคคำถามที่เปิดกว้างและเขาจะคิดได้เองทีนี้เรื่องของ Insight ยังไม่จบแค่นี้ครับผมจะมีคำถามอย่างหนึ่งหากคุณผู้ฟังมีลูกคุณอยากให้ลูกจดจำคุณในทางที่ดีหรือไม่หรือหากท่านเป็นครูท่านอยากให้ลูกศิษย์จงรักภักดีเคารพท่านแล้วก็จดจำท่านแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้เรียนกับท่านแล้วหรือไม่สิ่งนี้ครับเรียกกันว่า self insight ครับพูดได้ง่ายๆครับเราจะจดจำครูหรือใครก็ตามที่ให้เราได้ค้นพบ self insight ในตัวเองหรือค้นพบศักยภาพภายในของตัวเองครูที่ดีจะต้อง high standard ครับองค์ประกอบแรกจะต้องมีมาตรฐานที่สูง2คือ assurance คอยเชื่อมั่นในตัวเราเชื่อมั่นในตัวลูกศิษย์กับ3 direction สามารถชี้ทางชี้วิสัยทัศน์ได้และ4 support จะต้องคอยสนับสนุนเขาหากเราอยากให้ใครก็ตามค้นพบ self insight และอยากให้เขาจดจำเราไปทั้งชีวิตจงเอา4องค์ประกอบนี้ให้เขาครับตั้งมาตรฐานที่สูงแต่ในขณะเดียวกันก็เชื่อมั่นในตัวเขาและในขณะเดียวกันก็บอกทิศทางได้ว่าควรจะไปทางไหน
และที่สำคัญคือคอยซัพพอร์ตเขาจงทำให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ทำได้เหมือนกันนะเนี่ยผมจะยกตัวอย่างครับสมมติคุณผู้ฟังมีลูกคนหนึ่งและอยากให้ลูกจดจำท่านเคารพท่านแล้วก็รักท่านอย่างสุดหัวใจเอา4องค์ประกอบนี้ไปใช้กับเขาครับตั้งความคาดหวังให้เขาประสบความสำเร็จซึ่งมันเป็นความคาดหวังที่สูงระดับหนึ่งความคาดหวังกับการยึดติดไม่เหมือนกันนะครับเราแค่คาดหวังกับ2คือ assurance เชื่อมั่นในตัวลูกให้ลูกได้กล้าคิดกล้าทำให้เขาได้ลองผิดลองถูกและก็เชื่อว่าเขาจะได้เรียนรู้บวกกับตัวต่อไป direction เวลาลูกสงสัยเราก็ชี้นำเขาได้พอจะแนะนำเขาได้บ้างแต่ในขณะเดียวกันเราก็แนะนำโดยการเชื่อในศักยภาพของเขาและทั้งหมดที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็พร้อมที่จะซัพพอร์ตเขาตลอดเวลาหากเราเลี้ยงลูกแบบนี้ได้ครับลูกจะจดจำเราในทางที่ดีอย่างสุดหัวใจครับท่านจะเอาไปใช้กับคู่ครองของท่านเอาไปใช้กับคนที่ท่านรักก็ได้ครับไม่มีกฎตายตัวและการที่ทำให้คนค้นพบ self insight คือการให้ที่ทรงพลังอย่างหนึ่งที่สุดเท่าที่ท่านจะให้ได้ครับนี่คือองค์ประกอบตัวที่2ต่อไปเรามาพูดถึงองค์ประกอบตัวที่3กันบ้างครับเรารู้แล้วว่าช่วงเวลาที่เกิดการยกระดับทางอารมณ์ elevation เราจะจดจำมันช่วงเวลาที่เกิด self insight หรือช่วงเวลาที่ค้นพบสัจธรรมบางอย่างเราก็จะจดจำช่วงเวลาที่3คือช่วงเวลาแห่งความภาคภูมิใจครับ pride มันเป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกภูมิใจในตัวเองหรือผู้อื่นเช่นการประสบความสำเร็จใดๆก็ตามในชีวิตครับเรียนจบได้รับเกียรติบัตรได้รับคำชื่นชมได้รับการโปรโมทนี่คือช่วงเวลาที่เราภูมิใจถูกต้องไหมครับดังนั้นช่วงเวลาที่เราสำเร็จความภาคภูมิใจจะกลายเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมันจะเป็นช่วงเวลา special moment ช่วงเวลานี้เราจะจดจำทุกประสบการณ์และคุณผู้ฟังครับท่านอยากให้ใครสักคนจดจำท่านแบบชัดเจนหรือแจ่มแจ้งไหมครับช่วงเวลาที่เขาเรียนจบช่วงเวลาที่เขาได้รับเลื่อนขั้นได้รับการโปรโมทช่วงเวลาที่เขากำลังเจอความภาคภูมิใจสุดๆจงเสนอหน้าไปหาเขาครับและเขาจะจดจำท่านหรือไปชื่นชมไปร่วมแสดงความยินดีกับเขาและเขาจะรู้สึกผูกพันกับท่านมากขึ้นส่วนนี้คือการใช้จิตวิทยามนุษย์เข้ามาจับครับกับอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญครับเด็กครับเด็กเปรียบเสมือนผ้าขาวถูกต้องไหมครับยิ่งเด็กได้รับความชื่นชมหรือได้รับความรักในช่วงเด็กๆเมื่อเขาโตขึ้นพวกเขาจะจดจำช่วงเวลาเหล่านั้นและเขาจะกลายเป็นคนที่มี self esteem หรือเป็นคนที่มีความเคารพในตัวเองคำพูดที่เราพูดกับเด็กหรือถ้าท่านเป็นพ่อแม่วิธีการที่ท่านปรนนิบัติกับลูกๆของท่านคือทุกอย่างในชีวิตของพวกเขาครับ pride กับช่วงเวลาต่อไปครับช่วงนี้ก็จะกลายเป็นช่วงเวลาที่เราได้รับ pride กลับมาและจะกลายเป็น special moment เหมือนกันช่วงเวลาที่เรากล้าหาญครับอาจจะเป็นการทำในสิ่งที่กลัวทำในสิ่งที่คนส่วนใหญ่หวาดระแวงวิตกกังวลหากเราทำสิ่งนั้นได้เราจะเจอความกล้าหาญและมันจะกลายเป็น special moment ของ pride ครับนี่คือองค์ประกอบตัวที่3ดังนั้นสรุปได้ง่ายๆครับช่วงเวลาที่เราสำเร็จเราจะจดจำซึมซับประสบการณ์เวลานั้นช่วงเวลาที่เด็กๆได้รับคำชื่นชมเขาจะจดจำไปทั้งชีวิตคำชื่นชมความภาคภูมิใจที่เขาได้รับตั้งแต่เด็กๆคือทุกสิ่งทุกอย่างและเมื่อเขาโตขึ้นเขาจะกลายเป็นสิ่งเหล่านั้นกับช่วงเวลาที่3คือช่วงเวลาที่ท่านกล้าหาญช่วงเวลาที่ทำในสิ่งที่คนส่วนใหญ่กลัวท่านจะจดจำมันทีนี้เรามาดูองค์ประกอบตัวสุดท้ายครับเป็นองค์ประกอบที่ลึกซึ้งที่สุดเพราะเรากำลังพูดถึงสิ่งที่กำหนดความสุขและความทุกข์ของมนุษย์ความสัมพันธ์ครับองค์ประกอบตัวที่4คือ connection ครับช่วงเวลาที่เราได้เชื่อมโยงกับผู้อื่นจูบแรกเดทแรกการไปทำอะไรบางอย่างร่วมกับเพื่อนในกลุ่มการไปดูคอนเสิร์ตกับกลุ่มเพื่อนการไปทริปกับครอบครัว
ช่วงเวลาเหล่านี้มันจะมีความสัมพันธ์เข้ามาเกี่ยวโยงและมันจะทำให้คนจดจำช่วงเวลานั้นมากขึ้นครับผมจะอ่านให้ฟังนะครับช่วงเวลาที่เราสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและมีความหมายกับผู้อื่นช่วงเวลาที่ได้สร้างความใกล้ชิดกับครอบครัวเพื่อนร่วมงานหรือคนที่เพิ่งรู้จักช่วงเวลาเหล่านี้จะทำให้เราจดจำโมเมนต์นั้นอย่างสุดซึ้งครับมันจะกลายไปอยู่ใน long term memory ได้เลยความทรงจำระยะยาวผมจะมีประโยคนึงให้คุณผู้ฟังครับและอธิบายถึงความสำคัญของความสัมพันธ์ได้ดีอย่างยิ่งในวันสุดท้ายของชีวิตเราจะจำไม่ได้เลยว่าเรามีทรัพย์สินเท่าไหร่เรามีชื่อเสียงขนาดไหนเรามีบารมีมากล้นเพียงใดเราจะจำไม่ได้เลยแต่ช่วงเวลาที่เราจะจดจำได้อย่างแม่นยำก็คือมิตรภาพช่วงเวลาที่เราได้สานสัมพันธ์กับคนสำคัญในชีวิตช่วงเวลาที่เราได้รู้ว่าเราไม่ได้อยู่ในโลกนี้อย่างโดดเดี่ยวนี่คือสิ่งที่ท่านจะจดจำไปทั้งชีวิตจนถึงวันสุดท้ายครับทุกท่านเห็นความสัมพันธ์ของคอนเนคชันหรือไม่ครับคอนเนคชันคือการเชื่อมโยงทางจิตใจกับผู้อื่นคำถามก็คือหากเราอยากให้ผู้อื่นเชื่อมโยงกับเราหรืออยากให้คนในกลุ่มเชื่อมโยงกันเราจะต้องรู้อะไรอย่างแรกครับผู้เขียนท่านนี้บอกว่าการทำให้ทุกคนรู้สึกเป็นทีมเดียวกันหรือทำให้พวกเขารู้สึกไว้วางใจหรือปลอดภัยเมื่ออยู่ด้วยกันนี่คือองค์ประกอบแรกที่จะทำให้คนเกิดคอนเนคชันซึ่งกันและกันครับพูดได้ง่ายๆก็คือหากคุณผู้ฟังเป็นหัวหน้าครอบครัวการเปิดใจคุยและรับฟังกับคนในครอบครัวแทบจะเป็นทุกอย่างที่กำหนดคุณภาพความสัมพันธ์เลยนะครับในที่ทำงานหากเราสามารถทำให้เพื่อนร่วมงานไว้ใจและบอกบางสิ่งที่เขากำลังกังวลได้ท่านจะเป็นอีกคนหนึ่งที่สำคัญมากๆในชีวิตของพวกเขาครับหรือถ้าท่านเป็นผู้นำองค์กรครับการสร้างสภาพแวดล้อมที่ทุกคนรู้สึกปลอดภัยทุกคนสามารถพูดคุยกันได้และสามารถปรึกษาตัวท่านที่เป็นผู้นำได้คือทุกอย่างของวัฒนธรรมองค์กรนี่คือสิ่งแรกครับทำให้ทุกคนรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งซึ่งกันและกันองค์ประกอบตัวที่2การยอมรับความเปราะบางครับพูดได้ง่ายๆก็คือการแชร์ความไม่สมบูรณ์แบบการแชร์ความผิดพลาดกันเล็กๆน้อยๆคือสิ่งจำเป็นในการทำให้คนเกิดคอนเนคชันซึ่งกันและกันครับดังนั้นการที่เราจะเป็นคนที่เพอร์เฟกต์ไปทุกอย่างทำอะไรก็สำเร็จไปหมดมันมักจะส่งผลเสียมากกว่าผลดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งการสานสัมพันธ์ครับและองค์ประกอบตัวที่3หากเป็นองค์กรหรือในการทำงานทุกคนจะต้องมีปณิธานเป็นหนึ่งเดียวกันครับรู้ว่าวิสัยทัศน์ขององค์กรคืออะไรยังจำวันที่เราอยู่โรงเรียนแล้วก็ให้ท่องวิสัยทัศน์หรืออัตลักษณ์ของโรงเรียนได้ไหมครับก็เพื่อที่ว่าเขาจะได้ปลูกฝังให้เรารู้จักการเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มในการทำงานก็เช่นเดียวกันครับทำไมผู้นำจะต้องให้เราจำวิสัยทัศน์จะต้องให้จำมิชชั่นวิชั่นจำวายอยู่ตลอดเวลาเลยเพราะจะได้ทำให้ผู้คนในนั้นมีปณิธานเป็นหนึ่งเดียวกันและวัฒนธรรมองค์กรที่ดีมันก็จะเกิดดังนั้นครับหากท่านโดนขยันขยอให้จำวิสัยทัศน์จำพันธกิจเชื่อเลยครับมันจำเป็นกว่าการแค่ท่องเฉยๆมันมีความจำเป็นมากกว่านั้นครับและคุณผู้ฟังก็ได้รู้เหตุผลนั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ก็คือส่วนสำคัญจากหนังสือ The Power of Moment ครับตอนที่ผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือเล่มนี้ตอนแรกคิดว่าไม่น่าจะได้ทำสรุปแต่ด้วยความที่พออ่านจบมันแสดงถึงความลึกซึ้งในช่วงเวลาสำคัญของชีวิตและมันจะทำให้คุณผู้ฟังเข้าใจว่าทำไมบางช่วงเวลามันถึงพิเศษกับท่านเหลือเกินและขอให้เอาช่วงเวลาพิเศษเหล่านี้สร้างให้กับคนรอบข้างและคนที่ท่านรักรวมไปถึงผู้คนในโลกนี้ด้วยนะครับและเช่นเคยครับหากทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้และอยากใช้เวลาเรียนรู้กับพวกเราให้ลึกซึ้งทั้งการอ่านและการฟังคุณผู้ฟังสามารถเรียนรู้ได้ผ่านพรีเมียมคอนเทนต์ของพวกเราครับในที่อย่างนั้นเรามีทั้งตำราความสำเร็จตำราการพัฒนาตัวเองรวมถึงจิตวิทยาธรรมชาติมนุษย์และล่าสุดครับเว็บไซต์ของพวกเรามี e-book summary หากคุณผู้ฟังเป็นคนชอบอ่านหนังสือ
แต่ใช้เวลาอ่านหนังสือนานเหลือเกินเรามีให้ท่านอ่านสรุปก่อนด้วยครับเราจะทำเป็นไฟล์ PDF ให้ทุกท่านอ่านสรุปและก็มีไฟล์เสียงให้คุณผู้ฟังสามารถฟังได้ทุกท่านสามารถรับชมและรับฟังได้ที่ www.thelibrarylearn.com เพราะสุดท้ายแล้วครับการเรียนรู้คือการสร้างอิสรภาพให้กับตัวท่านเองความรู้คือตัวกำหนดความมั่นคงในชีวิตและมันจะทำให้ท่านกล้าคิดกล้าทำกล้าฝันและกล้าจินตนาการครับนั่นคือเหตุผลที่เรามาเรียนรู้ด้วยกันและในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทางผู้ร่วมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยูวสิงห์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับทุกท่านเชื่อไหมครับว่าท่านสามารถทำให้สุขภาพดีไปจนถึงระดับจิตวิญญาณได้เพียงแค่ทำให้สมองและลำไส้เชื่อมต่อกันทุกท่านเคยได้ยินเรื่องราวของ gut feeling ไหมครับที่เป็นสัญชาตญาณที่มันมาจากในท้องของเราซึ่งจากการศึกษาวิจัยค้นพบแล้วว่าลำไส้เป็นสมองที่2ของมนุษย์หรือ gut brain axis ครับทั้งสารแห่งความสุขอย่างเซโรโทนินก็ถูกผลิตในลำไส้ถึง 95%และสารอย่างโดพามีนก็ยังถูกผลิตในลำไส้อีก 50% หากท่านดูแลสมองและลำไส้เป็นอย่างดีร่างกายจะตอบแทนท่านด้วย gut feeling ที่เที่ยงตรงและทุกท่านลองคิดดูสิครับหากท่านดูแลสุขภาพลำไส้ดีชีวิตจะดีขนาดไหนหากสมองที่2หรือ gut brain axis ของท่านได้รับการดูแลจิตวิญญาณของท่านก็จะดีตามไปด้วย Amio Manifest อาหารเสริมบำรุงสมองและลำไส้ด้วยสูตรของ Spiritual Science หรือวิทยาศาสตร์แห่งจิตวิญญาณที่จะทำให้ลำไส้คลื่นสมองและจิตวิญญาณของท่านรวมเป็นหนึ่งเดียวกันทุกท่านสามารถดูรายละเอียดที่ description ได้ครับหรือ line @amyours.bkk